5 สัญญาณอันตรายที่อาจบ่งบอกว่าคุณเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกก่อนรับชมข้อมูลฝากกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์ข้อมูลไปให้คนที่คุณรักด้วยนะคะอย่างแรกคือมีอาการแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกอย่างที่2มีอาการชาครึ่งซีกอย่างที่3มีปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวยิ้มมุมปากตกหรือว่ามีน้ำลายไหลออกมุมปากอย่างที่4มีอาการลิ้นแข็งพูดไม่ชัดอย่างที่5คืออาจมีการซึมสับสนพูดไม่รู้เรื่องหากคุณหรือคนใกล้ตัวคุณมีสัญญาณดังนี้แนะนำให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ